สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่พื้นที่แห่งความเข้าใจและพลังบวกนะครับวันนี้อยู่กับผมนนท์และน้องฟ้าในหัวข้อที่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยรู้สึกสะกิดใจอยู่ลึกๆนั่นคือเรื่องของคนที่เติบโตเกินวัยครับสวัสดีค่ะพี่นนท์และสวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนด้วยนะคะหัวข้อวันนี้ฟ้ารู้สึกอินเป็นพิเศษเลยค่ะเพราะบางครั้งการที่เราถูกทักว่าดูเป็นผู้ใหญ่จังหรือทำไมดูโตกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันมันไม่ได้มาพร้อมความภาคภูมิใจเสมอไปนะคะบางทีมันมาพร้อมความเหนื่อยความโดดเดี่ยวเหมือนเราต้องแบกโลกใบนี้ไว้เร็วกว่าคนอื่นจนบางทีก็แอบอิจฉาเพื่อนที่เขายังใช้ชีวิตสนุกสนานได้เต็มที่เลยค่ะพี่เข้าใจน้องฟ้าเลยครับคำว่าโตเกินวัยในทางจิตวิทยามักจะเกิดจากการที่เราต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่บังคับให้เราต้องรับผิดชอบหรือต้องจัดการอารมณ์ที่ซับซ้อนตั้งแต่อายุอย่างน้อยหลายคนมองว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายความสดใสในวัยเด็กไปแต่รู้ไหมครับว่าในความเงียบขรึมและความเข้มแข็งนั้นมันได้บ่มเพาะจุดแข็งที่หายากไว้ในตัวเราด้วยวันนี้เราเลยจะมาเจาะลึก5จุดแข็งที่ซ่อนอยู่เพื่อให้ทุกคนที่กำลังรู้สึกแบบนี้ได้กลับมาเห็นคุณค่าและโอบกอดตัวเองอีกครั้งครับฟังแล้วใจฟูขึ้นมาเลยค่ะพี่นนท์งั้นเรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยไหมคะฟ้าอยากรู้ว่าสิ่งที่ฟ้าเป็นอยู่ตอนนี้มันคือจุดแข็งแบบไหนกันแน่ได้เลยครับจุดแข็งข้อแรกที่คนโตเกินวัยมักจะมีคือทักษะการอ่านอารมณ์และมองเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่หรือในทางจิตวิทยาเรามีคำเรียกที่น่าสนใจว่า hyper attunement ครับคำนี้แปลว่าอะไรคะพี่นนท์ฟังดูเหมือนเรามีสัมผัสพิเศษเลยค่ะคล้ายๆแบบนั้นเลยครับมันคือการที่เรามีความไวต่อสัญญาณทางอารมณ์ของคนรอบข้างเป็นพิเศษเช่นแค่เพื่อนเดินเข้ามาในห้องคุณก็รู้ได้ทันทีจากเสียงฝีเท้าหรือสีหน้าที่เปลี่ยนไปนิดเดียวว่าเขากำลังมีเรื่องไม่สบายใจทั้งที่คนอื่นอาจจะมองไม่เห็นอะไรเลยที่เป็นแบบนี้เพราะในอดีตเราอาจจะต้องคอยสังเกตอารมณ์ของผู้ปกครองหรือคนในบ้านเพื่อเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ต่างๆครับจริงค่ะพี่นนท์บางทีฟ้าแค่เห็นแม่วางแก้วน้ำแรงนิดเดียวฟ้าก็รู้แล้วว่าวันนี้ต้องทำตัวเงียบๆหรือต้องเข้าไปช่วยงานบ้านทันทีตอนเด็กๆฟ้าคิดว่ามันคือความหวาดระแวงนะคะแต่พอโตมามันกลับกลายเป็นว่าฟ้าทำงานกับคนอื่นได้ดีเพราะฟ้ารู้ว่าตอนไหนควรพูดหรือตอนไหนควรเงียบเพื่อรักษาบรรยากาศค่ะนั่นแหละครับคือจุดแข็งเพราะงานวิจัยชี้ให้เห็นว่าประสบการณ์ที่ซับซ้อนช่วยพัฒนาสมองส่วนที่ทำหน้าที่รับรู้อารมณ์ให้ไวขึ้นสิ่งที่คุณมีคือความฉลาดทางอารมณ์หรือ EQ ที่สูงมากครับคุณสามารถเข้าถึงใจคนได้อย่างลึกซึ้งและมักจะเป็นที่ปรึกษาที่ยอดเยี่ยมมากเพราะคุณมองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองข้ามไปโหเป็นจุดแข็งที่น่าภูมิใจจริงๆค่ะแล้วข้อที่2ล่ะคะพี่นนท์ข้อที่2คือความสามารถในการพึ่งพาตนเองอย่างมั่นคงครับคนที่โตเกินวัยมักจะถูกฝึกให้จัดการเรื่องต่างๆด้วยตัวเองตั้งแต่วัยรุ่นไม่ว่าจะเป็นการดูแลตัวเองการตัดสินใจเรื่องสำคัญหรือแม้แต่เรื่องเงินทองทฤษฎีความผาสุกทางจิตวิทยามองว่าสิ่งนี้คือความแกร่งที่เกิดจากการปรับตัวครับข้อนี้ฟ้าเห็นภาพชัดมากเลยค่ะเพื่อนๆมักจะบอกว่าฟ้าคือ Google ของกลุ่มมีปัญหาอะไรถามฟ้าได้หมดเพราะฟ้าจัดการได้ทุกอย่างตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบินยันแก้ปัญหาคอมพังแต่บางทีมันก็เหนื่อยนะคะพี่นนท์ที่ต้องเป็นฝ่ายดูแลคนอื่นตลอดเวลาเพเข้าใจความเหนื่อยนั้นครับน้องฟ้าแต่ในมุมกลับกันความแกร่งนี้ทำให้คุณกลายเป็นคนที่มีรากฐานที่มั่นคงมากคุณไม่ได้เก่งเพราะอยากแข่งกับใครแต่เก่งเพราะคุณรู้ว่าความสุขและความมั่นคงในชีวิตต้องสร้างขึ้นด้วยมือตัวเองความเป็นอิสระนี่แหละครับที่เป็นเสน่ห์และทำให้คุณเป็นคนที่ใครๆก็อยากมีไว้ข้างๆเพราะเขารู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ใกล้คุณฟังดูแล้วความเหนื่อยที่ผ่านมามันก็ให้บทเรียนที่คุ้มค่าเหมือนกันนะคะแล้วข้อที่3ล่ะคะพี่นนท์เห็นพี่นนท์บอกว่าเป็นเรื่องของสติค่ะใช่ครับข้อที่3คือสติที่สงบนิ่งท่ามกลางพายุครับในทางจิตวิทยาพบว่าผู้ที่เติบโตมาภายใต้แรงกดดันหรือต้องรับผิดชอบอะไรที่เกินตัวสมองจะได้รับการฝึกฝนให้เข้าโหมดแก้ไขปัญหาได้เร็วกว่าคนอื่นในขณะที่คนรอบข้างอาจจะสติแตกเวลาเกิดเรื่องด่วนแต่คุณจะเริ่มวางแผน1 2 3 4ได้ทันทีเหมือนตอนที่ฟ้าไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วรถเสียกลางทางเพื่อนๆตกใจกันหมดแต่ฟ้ากลับรู้สึกเฉยๆแล้วก็หยิบโทรศัพท์มาหารถยกแล้วหาร้านอาหารแถวนั้นรอเลยตอนนั้นยังแอบคิดเลยว่าเราเป็นคนเย็นชาหรือเปล่าทำไมไม่รู้สึกตกใจเหมือนคนอื่นไม่ใช่ความเย็นชาหรอกครับมันคือความยืดหยุ่นทางจิตใจที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างหนักคุณเหมือนสมอเรือที่ช่วยยึดเหนี่ยวทุกคนไว้ไม่ให้ปลิวไปตามอารมณ์ชั่ววูบนี่คือคุณสมบัติของผู้นำที่หาได้ยากมากครับ
เพราะในโลกที่วุ่นวายนี้คนที่นิ่งที่สุดคือคนที่ทรงพลังที่สุดครับ ฟังแล้วรู้สึกภูมิใจในความนิ่งของตัวเองขึ้นมาเลยค่ะพี่นนท์มาถึงจุดแข็งข้อที่ 4 กันบ้างดีกว่าค่ะ ข้อที่ 4 เป็นเรื่องที่ละมุนมากครับคือการเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรียบง่ายอย่างลึกซึ้งครับคนที่ผ่านความรับผิดชอบที่หนักหน่วงมาตั้งแต่เด็กมักจะไม่ยึดติดกับสิ่งที่ฉาบฉวยคุณจะพบว่าความสุขของคุณอาจจะเป็นแค่ได้นั่งเงียบๆดูพระอาทิตย์ตกดินหรือการได้พูดคุยกับเพื่อนสนิทเพียงคนเดียวที่เข้าใจกันจริงๆครับ จริงที่สุดเลยค่ะพี่นนท์ฟ้าไม่ค่อยอินกับปาร์ตี้เสียงดังหรือการต้องมีของแบรนด์เนมตามกระแสเลยฟ้าชอบการไปนั่งอ่านหนังสือในคาเฟ่เงียบๆหรือการได้กลับบ้านไปทำอาหารกินเองมากกว่าค่ะมันรู้สึกอิ่มใจบอกไม่ถูกเลยค่ะ นั่นแหละครับคือจุดแข็งเพราะคุณมีภูมิต้านทานต่อความโลภและการเปรียบเทียบคุณรู้ดีว่าความหมายที่แท้จริงของชีวิตไม่ได้อยู่ที่การมีมากกว่าใครแต่อยู่ที่การมีความสงบในใจในขณะที่หลายคนต้องออกไปไขว่คว้าความสุขจากภายนอกแต่คุณกลับพบความสุขนั้นได้ง่ายๆจากภายในตัวคุณเองและสิ่งรอบข้างนี่คือเคล็ดลับของชีวิตที่มีความสุขอย่างยั่งยืนครับ เป็นมุมมองที่สวยงามมากเลยค่ะแล้วจุดแข็งข้อสุดท้ายล่ะคะพี่นนท์ข้อที่ 5 คืออะไรคะ ข้อสุดท้ายคือสัญชาตญาณในการคัดกรองความสัมพันธ์ครับคนที่โตเกินวัยจะให้ความสำคัญกับคุณภาพมากกว่าปริมาณคุณมีกลไกป้องกันตัวที่แม่นยำมากในการดูออกว่าใครเข้ามาด้วยความจริงใจหรือใครเข้ามาเพื่อผลประโยชน์ครับ ข้อนี้โดนใจฟ้ามากเลยค่ะหลายคนอาจจะมองว่าฟ้าเข้าถึงยากหรือดูหยิ่งๆแต่จริงๆแล้วฟ้ารู้สึกว่าเวลาและพลังงานของเรามีจำกัดฟ้าเลยเลือกที่จะเปิดใจให้เฉพาะคนที่ฟ้ามั่นใจจริงๆว่าเขาเป็นเซฟโซนให้เราได้ค่ะ ถูกต้องเลยครับทางจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่าการสร้างอาณาเขตทางจิตใจที่แข็งแกร่งการที่คุณเลือกคบคนไม่ใช่เรื่องผิดนะครับแต่มันคือการรักษาจิตวิญญาณของคุณให้สะอาดและแข็งแกร่งอยู่เสมอคุณไม่ต้องเสียเวลาไปกับดราม่าที่ไร้สาระและนั่นทำให้ความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่ตอนนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและมีคุณค่าจริงๆครับ วันนี้ฟ้าได้เรียนรู้เยอะมากเลยค่ะพี่นนท์จากที่เคยรู้สึกว่าการโตเกินวัยมันคือปมด้อยหรือเป็นสิ่งที่ทำให้เราขาดเป็นความเป็นเด็กไปแต่ตอนนี้ฟ้าเริ่มเห็นแล้วว่าสิ่งเหล่านั้นมันคือของขวัญที่ทำให้เราเป็นเราที่แข็งแกร่งและงดงามในวันนี้ค่ะ ดีใจที่น้องฟ้าคิดแบบนั้นนะครับพี่อยากบอกคุณผู้ฟังทุกคนด้วยว่ารอยแผลและความเหนื่อยล้าในอดีตที่คุณเคยแบกรับมามันไม่ได้หายไปเปล่านะครับแต่มันกลายเป็นรากแก้วที่ทำให้คุณยืนหยัดได้อย่างสง่างามในวันนี้อย่าลืมโอบกอดตัวตนในอดีตของคุณด้วยความรักนะครับเพราะเขานั่นแหละที่พาคุณมาถึงจุดที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้ครับ ขอบคุณพี่นนท์มากเลยนะคะและขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนที่อยู่เป็นเพื่อนกันในพอดแคสต์ตอนนี้นะคะถ้าชอบเนื้อหาจิตวิทยาที่เข้าใจง่ายและให้พลังใจแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะเพื่อรับอินไซต์ด้านบุคลิกภาพและจิตวิทยาดีๆแบบนี้ในครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้ผมและน้องฟ้าต้องขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีและใจดีกับทุกคนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ